Is it okay if I share something with you for just 2 minutes or 3 minutes? ขออนุญาตแบ่งปันเนาะประมาณ3 นาทีเนาะอยากแบ่งปันบางอย่างเนี่ยนะครับแบ่งปัน I want to leave, before I left a few little love letters with you, but this time I want to leave many with you, and you can look at them when you have time, if you want to, when you want to, if you want to, before we come back. ก็จะฝากหนังสือเนาะจดหมายที่คราวที่แล้วเนาะแล้วก็อยากจะฝากเนาะหลายอันเนาะ No pressure, very laid back. แล้วก็ Okay. ไม่ได้บังคับอะไรมา Just if you have ไม่ time. เป็นไรฝากได้ Yeah, if you have time. ค่ะ And it's because it shares our heart, and our heart is we want to help people, and we want people to feel better. พูดถึงหัวใจของพวกเราเนาะเราอยากจะช่วยผู้คนเนี่ยเนาะอยากให้รู้สึกดีมีความหวัง Yes, มีความหวัง exactly, และ yes. รู้สึกดีแบบนั้น Did anyone get a chance to read this love ได้ letter? อ่านได้ฟังได้อ่าน Yes. So you heard a little bit about พระเยซู ได้ยินเกี่ยวกับพระเยซูนิดหน่อยเนาะที่ผ่านมา Yeah, and we trust Jesus because we know in our hearts that He created the world beautiful and perfect. เพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูเพราะว่าพระเยซูเป็นผู้สร้างโลกใบนี้เนาะอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ But humans, they messed it up. They made bad mistakes ม and นุษ did ย์ก็ bad เลย things. ทำผิดเนาะมนุษย์ทำผิดก็เลยแล้วสิ่งไม่ดีเนาะเกิดขึ้น And because of the evil things that people did, they invited evil things and evil spirits and bad things to the area. เพราะว่ามนุษย์ทำผิด To แล้ the วก็ world. ทำบาปใช่ไหมล้มลงในความบาปก็เลยสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นคำสาปแช่งอะไรสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นบนโลกนี้แบบ But in our belief, and I just want to say this in just 1 minute, okay? แค่1 นาทีเนาะซึ่งก็พอเป็น Later we'll talk about stuff หลังจาก together. นั้นก็จะคุยเรื่องอื่นๆด้วย We'll talk about what you say, and we'll teach you about what we say. But but in just 1 minute, I want to share something I feel is very important to ที่สิ่ง you, ที่สำคัญที่สุดเนาะที่อยากเป็นประมาณ1 นาทีใช่ไหม and why I believe this woman was healed, and also more than 300 other people have received healings like this. แล้วก็ทำไมถึงผู้หญิงคนนั้นได้รับการรักษาแล้วก็มากกว่า300 คนเนาะก็ได้รับการรักษา We had a man with a tumor in his head. It disappeared. แล้วก็มีก้น มี ผู้ เป็น ชาย มะเร็งค่ะ เป็นมะเร็งในข้างในเลยแล้วก็เวลาอธิษฐานใช่ไหมในพระนามพระเยซูใช่ไหมเขาก็หาย There was จริ someone. งๆจะมีโบสถ์อยู่ที่อำเภอสว่างโลกอ่ะ อ๋อบทใหญ่ ใช่แล้วก็จะมีอยู่ที่อุตรดิตถ์ Yeah, yeah. แล้วก็จะ วางค่า But it's not about ค่ามีนะ Yeah. อุโบสถ์น้อยเนี่ยจาก But it's not about a จากนี้ church. ไปประมาณ3 กิโล เราก็จะไม่ It's เป็น not about a church. มี จะไม่เป็นวัน It's เกี่ยวกับ about ที่เสร็จจากโบสถ์ it's about learning about a person, the person of Jesus, เกี่ and ยวกับ what พระเยซู Jesus เราอยาก did. จะเรียนแค่เป็นปัน So in 1 minute, I want to share this with you. เขาก็จะเป็นปันประมาณ1 นาที We believe that man did evil, but God still loved man. ถึงแม้ว่ามนุษย์ทำบาปใช่ไหมพระเจ้าที่สร้างโลกใบนี้ก็ยังรักมนุษย์ห่วงใยมนุษย์ And so he came like a man. He was still God, but he came and walked around like a man so he could feel what we feel. พระเจ้าที่สร้างโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรวมทั้งมนุษย์ใช่ไหมเขาก็ลงมาบนโลกนี้ในฐานะเขาก็กลายมาเป็นมนุษย์เพื่อที่เขาจะสัมผัสความเจ็บปวดของมนุษย์ใช่ไหมสัมผัสชีวิตของมนุษย์ And then he laid his own life down and died. He laid his life down. Nobody could kill him because he was God, but he laid his life down and died for the sins of the world. Because we sinned, he died as the punishment for our sin. แล้วก็พระเยซูใช่ไหมคะก็วางชีวิตลงเนาะวางชีวิตลงแล้วก็ตายเนาะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะชดใช้ความผิดบาปของมนุษย์เนาะ So that we did not have to be punished. เพื่อที่มนุษย์ทุกคนจะได้ไม่รับลงโทษไม่รับการลงโทษจาก But this is the part that people have a real hard time with. แต่ว่าอันนี้ก็บางคนก็ไม่เชื่อยากสำหรับข้อนี้เนาะเขาบอกว่าเชื่อยาก But we know it to be true. แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความจริงอย่างนี้เนาะเราก็ Jesus
was buried in a tomb that was like a cave in those days. พระเยซูก็ถูกฝังหลังจากสิ้นพระชนม์พระเยซูก็ถูกฝังใน2,000 years ก้อนหิน ago. เนอะก้อนหินเป็นอุโมงค์ก้อนหิน And they even put guards to make sure nobody could take his body and say he raised from the แล้ว dead. ก็ทหารก็เฝ้านะทั้งวันทั้งคืนเนาะเพื่อที่จะไม่มีใครเอาศพพระศพอะไรนะ But there was a great earthquake and the stone rolled away from the cave and Jesus walked out alive after 3 days. แต่ว่าถึงยังไงเขาเฝ้ายังไงใช่ไหมก็แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนาะแล้วก็พระเยซูก็ออกมาเนาะเป็นขึ้นมาจากความตายออกมาแล้วก็ไม่มีใครสามารถห้ามได้ And more than 500 people saw Jesus alive. แล้วก็มากกว่า500คนเนาะเห็นพระเยซูเป็นขึ้นมาจริง And 2 angels ascended into heaven with Jesus. ๆแล้วก็มีทูตสวรรค์2 องค์จากสวรรค์ก็ลงมาแล้วก็ไปกับพระเยซูเนาะ And he เส said, ด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็น and Jesus said, those who believe in me, they will be given eternal life. Yes, they will be given the power to be good here, but they will ultimately have eternal life if they die and they trust in me. พระเยซูก่อนที่ขึ้นไปสู่สวรรค์ใช่พระเยซูก็บอกว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูใช่ไหมครับก็คือจะประทานชีวิตนิรันดร์เนาะเขาจะประทานชีวิตนิรันดร์แล้วก็ชีวิตบนโลกนี้ด้วยเนาะเขาก็จะรับการอวยพรจากพระเจ้า And so the last part that I will share, the last แล้ว part ก็ส่วนสุดท้ายเหลือสุด is I know Jesus is alive because he has shown himself to me. แล้วก็อาจารย์เองก็รู้ว่าพระเยซูเป็นจริงเนาะมีชีวิตจริงเพราะว่าพระเยซูก็สำแดงเนาะสำแดงให้ในชีวิตของเขา Many visions and many dreams. เขาก็ได้เห็นพระองค์ในฝันแล้วก็อย่างอื่นด้วยเนาะ But most importantly, he raised me up from the deathbed. แล้วก็ครั้งที่ใหญ่ที่หลักฐานว่ามีพระเยซูจริงใช่ไหมก็คือตอนที่เขาใกล้จะตายพระเยซูก็ทำให้เขาดีขึ้นเนาะรักษาเขา I had a parasite and it gave me liver failure and kidney failure and heart attack and stroke and meningitis and a very high fever and it shut my whole body down. เขาก็ไม่สบายหนักครั้งนั้นเขาไม่สบายหนักใช่ไหมเขาก็โรคไตเป็นโรคไตแล้วก็หัวใจไตวาย แล้วก็จะตายแล้วก็ เราจะตายแล้วหัวใจวายแล้วก็มีสโตรกด้วยนะมีสโตรกแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยล้มเหลวทุกอย่างเนี่ยไม่ทำงานเลยเขาจะตายนี่แล้วนะหมอบอกว่าเขาจะตายนะ Zero kidney, zero liver function. ไตของเขามันไม่ทำงานแล้วนะ ตายกับตับนี่มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะว่าต้นเตียงต้นบอกว่าต้นเตียง2 ปีปีก็เลย The doctor said you will die in 2 hours or less. ภายใน2 ชั่วโมง Nothing we can do, he said. เขาไม่สามารถช่วยได้แล้ว But I called to Jesus and I said, Jesus, heal me. เขาก็ขอให้พระเยซูรักษาเขานะ You did not take me all the way to Thailand just for me to die. You came to bring me here to share the message with people. ก็เขาก็บอกพระองค์ว่าพระองค์ก็พามาที่เมืองไทยเพื่อที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับพระเยซูใช่ไหมเพื่อที่ผู้คนจะได้รู้ใช่ไหมไม่ใช่เพื่อที่จะตายน่าจะ ไม่ใช่เอามาตายนะ And the doctors were so shocked because 3 days later they thought I was already going to be dead. 3 days later I was alive and my kidney came back to life, but my liver was still dead. แล้วก็หมอทั้งหลายก็เขาก็แปลกใจ It's okay, it's okay. หมอทั้งหลายก็แปลกใจคิดว่าเขาจะตายแล้วแต่ว่าเขาก็เนาะตายของเขาทำงานเริ่มทำงานใช่ไหม And 3 more days, my liver came all the way back to life. And the doctor said it's impossible for your kidney and liver to come back. บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ทางธรรมชาติใช่ไหมมันกลับมาทำงานเหมือนเดิมใช่ไหม But they were totally healed. And when they checked my heart, they said I had such poison that I should have a massive rip in my heart. But they could not find anything wrong in my heart. เพราะว่ามันล้มเหลวทุกอย่างที่ว่าหัวใจของเขาเลือดไหลข้างในใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยเนาะเขาก็ No damage from the stroke. แล้วก็ไม่มีอะไรเสียข้างใน And 6 days after I walked in, I walked out of the hospital. ภายใน6 วันเขาก็เดินออกมาจากโรงพยาบาล
and they did not treat me. I called on Jesus, and Jesus healed หม me. อก็คิดว่ามันจะตายแล้วเขาก็เลยไม่ได้รักษาเขาแต่ว่าเขาก็ขอพระเยซูเขา They said I would die, and there's no hope. เพราะว่าเขาบอกว่าจะตายไม่มีความหวังแล้ว But Jesus gave me hope. แต่พระเยซูก็ให้ความหวังแล้วก็ให้รักษา